รัฐสภารัฐสภาหมายถึงสถานที่ที่สมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาประชุมร่วมกันโดยวุฒิสมาชิกนั้นเป็นผู้ที่มาจากข้าราชการอาวุโสและผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆส่วนสภาผู้แทนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นผู้ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยมิได้ใช้ข้อสอบในรัฐสภาไทยวุฒิสมาชิกนั้นมีจำนวนน้อยกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสูงสุดในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรจะมีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่เนืองๆโดยสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้กำหนดนโยบายและเป็นผู้ร่างกฎหมายเพื่อนำเข้ามาประชุมในรัฐสภาโดยมีวุฒิสมาชิกเป็นผู้ทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายนั้นอีกชั้นหนึ่งทั้งนี้นโยบายต่างๆและกฎหมายต่างๆที่จะผ่านสภาผู้แทนราษฎรมานั้นจะต้องมีเสียงเห็นชอบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งและเมื่อมารวมกับวุฒิสมาชิกแล้วในรัฐสภาทั้งหมดรวมกันจะต้องมีเสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนโยบายต่างๆหรือกฎหมายต่างๆที่จะออกมานั้นจึงจะเรียกว่าผ่านความเห็นชอบรัฐสภานั้นหมายถึงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสภานิติบัญญัติรัฐสภาจะเรียกว่าสภานิติบัญญัติหรือรัฐสภาก็ได้การสิ้นสภาพของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภามีสาเหตุต่างๆหลายอย่างเช่นหมดวาระหรือมีการยุบสภาหรือถูกคณะปฏิวัติรัฐประหารสั่งให้สิ้นสภาพไปทั้งนี้ในการสิ้นสภาพของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภานั้นจะต้องมีผู้ที่เข้ามาทำการแทนหรือนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องทำการอยู่จนกว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เสร็จสิ้นลงและได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้เลือกตัวนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ยังจะต้องนำชื่อนั้นเข้าร่วมประชุมในรัฐสภาซึ่งมีวุฒิสมาชิกร่วมประชุมอยู่ด้วยส่วนหนึ่งก็ได้การสิ้นสภาพ
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสมาชิกยังมีสาเหตุนอกเหนือจากการถูกยุบสภาหรือการครบวาระหรือการถูกคณะปฏิวัติรัฐประหารสั่งให้สิ้นสภาพไปเช่นกระทำผิดร้ายแรงไม่รักษาเอกราชของชนชาติไทยไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไปหรืออื่นๆเป็นต้นทั้งนี้ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาจะต้องเป็นบุคคลที่มีทั้งเชื้อชาติไทยและสัญชาติไทยครบถ้วนบริบูรณ์ในสมัยก่อนมีการว่าจ้างฝรั่งเข้ามารับราชการซึ่งอาจรวมอยู่ในกลุ่มของวุฒิสมาชิกก็มีในการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก่อนที่ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสูงสุดนั้นมีการจัดตั้งส่วนราชการและแบ่งแยกหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆออกเป็น4ส่วนคือเวียงวังคลังนาเรียกว่าจตุสดมโดยความรับผิดชอบในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในชาติเป็นหน้าที่ของกรมวังหรือในปัจจุบันคือตำรวจส่วนการรักษาเขตขันหรือการป้องกันชายแดนไม่ให้ถูกคุกคามการรักษาเอกราชหรือความไม่เป็นเมืองขึ้นของผู้อื่นการปกป้องอธิปไตยนั้นจะเป็นหน้าที่ของทหารอยู่ในกรมเวียงส่วนกรมนาจะทำหน้าที่จัดหาเสบียงโดยเกณฑ์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่16 ปีถึง20 ปีไปเป็นทาสหลวงทั้งนี้ในระบบศักดินานั้นคนแก่จะมีที่ดินเหลือเพียงคนละ5 ไร่จะมีบำนาญจากการทำงานของทาสหลวงมาส่งให้เป็นประจำทุกเดือนกรมคลังจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บอากรภาษีอากรจากราษฎรในระบบศักดินาซึ่งมีอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นมีการริบคืนเวรคืนที่ดินจากเจ้าขุนมูลนายที่ลูกหลานไม่ได้รับราชการต่อมาแจกให้กับไพร่โดยไพร่หญิงโสดจะได้รับที่ดินจำนวน20 ไร่ไพร่ชายโสดจะได้รับที่ดินทำกินจำนวน25 ไร่ผู้ที่ผ่านการเกณฑ์ทหารและเป็นทหารกองประจำการและปลดจากกองประจำการแล้วนั้นจะมีที่ดินมากกว่าไพร่ที่ไม่ได้รับราชการทหารกองประจำการในแต่ละบ้านนั้นจะมีไพร่ถึง4 คนบ้าง5 คนบ้างหรือ3 คนบ้างก็ดี
สำหรับการเลื่อนชั้นลดชั้นฐานันดรของวงศานุวงศ์บรมสานุวงศ์นั้นจะเกิดขึ้นในวงศานุวงศ์บรมสานุวงศ์ที่เป็นผู้หญิงคือถ้าอภิเษกกับวงศานุวงศ์ที่มีฐานันดรสูงกว่าหม่อมหญิงนั้นจะได้เลื่อนชั้นฐานันดรขึ้น1 ชั้นเช่นจากหม่อมราชวงศ์ขึ้นเป็นหม่อมหลวงหรือจากหม่อมหลวงขึ้นเป็นหม่อมเจ้าแต่ถ้าอภิเษกกับวงศานุวงศ์ที่มีฐานันดรต่ำฝ่าเช่นหม่อมหญิงนั้นอภิเษกกับหม่อมราชวงศ์จะต้องถูกลดชั้นลงมา1 ชั้นเช่นจากเดิมถ้าหากเป็นหม่อมเจ้าจะถูกลดชั้นลงเป็นหม่อมหลวงหรือจากหม่อมหลวงถูกลดชั้นเป็นหม่อมราชวงศ์และถ้าอภิเษกกับสามัญชนทั่วไปจะถูกลดชั้นฐานันดรลงถึง2 ชั้นเช่นจากหม่อมเจ้าจะถูกลดชั้นลงเป็นหม่อมราชวงศ์หรือจากหม่อมหลวงจะถูกลดชั้นลงเป็นตระกูลนะซึ่งเรียกว่าพระประยุรญาติมีการมอบที่ดินให้กับผู้ที่รับราชการเป็นบำเหน็จรางวัลในขณะที่ยังรับราชการอยู่ตามลำดับมีตั้งแต่หลัก10คือขุนหลักร้อยคือพญาหลักพันคือเจ้าพญาหลักหมื่นคือกรมพญาหลักแสนคือกรมหมื่นและพระมหากษัตริย์จะมีที่ดินทำกินอยู่ในหลักแสนไร่โดยมากกว่ากรมหมื่นเปรียบเทียบปัจจุบันคือขุนหมายถึงข้าราชการชั้นประทวนพญาข้าราชการชั้นประทวนลำดับที่สูงขึ้นกรมพญาในร้อยเจ้าพญาก่อนเจ้าพญาเทียบกับนายร้อยกรมพญาเทียบกับนายพันและกรมหมื่นเทียบกับนายพลในปัจจุบันครอบครัวไทยในสมัยก่อนมีประมาณ6,900,000ครอบครัวมีที่ดินกินครอบครัวละเกือบ100 ไร่นั่นคือไพร่ทั้ง4 คนจะมีที่ดินทำกินไม่ต่ำกว่า25 ไร่ต่อคนโดยปัจจุบันมีเด็กเกิดในช่วงปี2556 17 18 19 20จนถึง22 23นั้นพศ2523นั้นมีเด็กเกิดมากนั่นคือแต่ละครอบครัวมีลูก3 ลูก 4เกิดเพิ่มขึ้นมาประมาณ2 ล้านครอบครัวแล้วยังมีหญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งแล้วกลับมาอีกทั้งนี้ก็หลายหมื่นคนโดยผู้ที่เกิดเพิ่มมาทำให้ประชากรไทยเพิ่มขึ้นมานั้นได้เข้าไปสอบถางที่ป่าทำเป็นที่ดินสปก.เพื่อทำกินจากเนื้อที่ของประเทศไทย 2,000 คูณ 1,000 กิโลเมตรบนบก 1,000 ล้านไร่ปัจจุบันมีประชากรประมาณ9,400,000ครอบครัวมีที่ดินทำกินครอบครัวละ63 ไร่คนกรุงเทพมีที่ดินทำกินในต่างจังหวัดอีกครอบครัวละ105 ไร่มีที่ดินทำกินอยู่ในกรุงเทพอีกครอบครัวละ15 ไร่ประมาณคนกรุงเทพมีอยู่ประมาณ1 ล้านครอบครัวทั้งหมดตรอาสาสะบทราบสอึงอซึ่งโทซึ่งสอึซึงอซึ่งตัวสะกดอย่าลืมทั้งหมดตรอาสาสะบทราบ